โอเคครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหารายวิชาเคมีนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาเจอกันในเรื่องการคำนวณหามวลร้อยละจากสูตรเคมีนะครับการคำนวณหามวลร้อยละจากสูตรเคมีนะครับสูตรเคมีคืออะไรนะครับทำความเข้าใจก่อนสูตรเคมีมันก็คือสูตรนะครับที่เขาเขียนขึ้นมานะครับเพื่อที่จะบ่งบอกว่าสารประกอบตัวนั้นเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยธาตุอะไรบ้างอย่างละกี่ตัวนะครับซึ่งสูตรเคมีที่เราคุ้นเคยกันมีอะไรบ้างนะครับเช่นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ CO2 นะครับ H2O นะครับโมเลกุลของน้ำนะครับกลุ่มของสัญลักษณ์ธาตุที่เขียนขึ้นมากลุ่มนี้เนี่ยนะครับเราเรียกว่าสูตรเคมีนะครับซึ่งการคำนวณหามวลเป็นร้อยละเนี่ยนะครับมันจะมีขั้นตอนต่างๆเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับมาดูที่การคำนวณหามวลเป็นร้อยละจากสูตรนะครับมีสมการดังนี้นะครับมีสมการดังนี้ร้อยละของธาตุนะครับในสารประกอบนะครับหาได้ยังไงหาได้จากมวลของธาตุครับมวลของธาตุนั้นๆนะครับที่มีอยู่ในสารประกอบนะครับแล้วก็หารด้วยครับหารด้วยมวลของสารประกอบครับแล้วก็คูณด้วย100นะครับทำไมต้องคูณ100ด้วยนะครับเพราะเป็นตัวนี้ครับนี่ร้อยละนั่นเองนะครับอย่าลืมคำว่าร้อยละเนี่ยก็คือเทียบกับ100เสมอนะครับตัวอย่างเช่นนะครับตัวอย่างเช่นสารประกอบตัวนี้นะครับ K2SO4 นะครับเราเรียกว่าโพแทสเซียมซัลเฟตนะครับโพแทสเซียมซัลเฟตมี K 2ตัวนะครับซัลเฟอร์1ตัวแล้วก็ O นะครับออกซิเจน4ตัวด้วยกันนะครับกำหนดโมโนอะตอมมา K เท่ากับ39นะครับซัลเฟอร์เท่ากับ32 O เท่ากับ16ตามนี้เลยนะครับดังนั้นนะครับอาจารย์หามวลโมเลกุลก่อนครับหามวลโมเลกุลนะครับได้จำได้นะหามวลโมเลกุลยังไงนะครับ K ก็เป็น39ครับมี2ตัวก็คูณ2เข้าไปนะครับแล้วก็บวกนะครับบวกกับซัลเฟอร์มี1ตัวใช่ไหมครับก็จะมีค่าเท่ากับ32บวกนะครับบวกกับ O คือ16ครับมี4ตัวคูณไปนะครับดังนั้นนะครับคิดตัวเลขออกมาตรงนี้ก็ได้เท่ากับ174นะครับซึ่งถามว่าตัวเลข174ตรงนี้คือค่าอะไรมันก็คือค่ามวลโมเลกุลนั่นเองนะครับมวลโมเลกุลดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าอาจารย์อยากหานะครับหาร้อยละนะครับหาร้อยละของโพแทสเซียมนะครับอยากรู้ว่าในสารประกอบตัวนี้เนี่ยมี K โพแทสเซียมของเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหายังไงมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับมวลนะครับตามสมการก็คือมวลของธาตุนั้นๆที่เราสนใจที่จะศึกษาใช่ไหมครับสนใจที่จะหาK ก็คือ39นะครับมี2ตัวในสารประกอบก็คูณ2เข้าไปนะครับนี่คือมวลของ K นะครับโพแทสเซียมหารครับหารกับมวลของสารประกอบซึ่งมวลของสารประกอบก็คือมวลโมเลกุลนั่นเองเราหามาแล้วนะครับเท่ากับ174นะครับและอย่าลืมคูณด้วย100นะครับคูณด้วย100นะครับดังนั้นตรงนี้นะครับเราก็คิดตัวเลขออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ44.82นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเป็นร้อยละนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการคำนวณหานะครับหามวลนะครับเป็นร้อยละจากสูตรเคมีนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับเช่นอาจารย์อยากรู้ว่าจำนวนนักเรียน1ห้องนะครับมีผู้ชายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับมีผู้ชายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เราก็นับผู้ชายทั้งหมดนะครับมีเท่าไหร่หารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมดแล้วก็คูณด้วย100นะครับมันก็ได้เปอร์เซ็นต์ของผู้ชายออกมานะครับซึ่งมันก็ใช้หลักการเดียวกันนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเราดูถัดไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ H2SO4 นะครับกรดซัลฟูริกนะครับโมโนอะตอมตามนี้เลยเริ่มต้นหามวลโมเลกุลก่อนนะครับหามวลโมเลกุลไฮโดรเจนเป็น1มี2ตัวคูณ2เข้าไปบวกกับซัลเฟอร์ครับ32นะครับแล้วก็บวกกับ O นะครับ16 4ตัวก็คูณไป
คำตอบได้เท่ากับ98ครับ98นี่คือมวลโมเลกุลดังนั้นอาจารย์มาหาร้อยละทีละตัวนะครับหามวลเป็นร้อยละทีละตัวแน่นอนไฮโดรเจนครับไฮโดรเจนเป็น1ใช่ไหมครับมี2ตัวคูณ2เข้าไปแล้วก็หารด้วยนะครับหารด้วยมวลนะครับมวลของสารประกอบซึ่งมวลของสารประกอบของเราก็คือมวลโมเลกุลนั่นเองนะครับหารกันแล้วก็อย่าลืมคูณด้วย100นะครับคิดเลขออกมานะครับคำตอบได้เท่ากับ2.04%นะครับ 2.04%นี่คือเปอร์เซ็นต์ของไฮโดรเจนนะครับตัวแรกต่อไปครับร้อยละของซัลเฟอร์ครับร้อยละของซัลเฟอร์เราก็เอาของซัลเฟอร์เนี่ยมาคิดนะครับซัลเฟอร์นะครับมีมวลเท่ากับ32มีตัวเดียวเห็นไหมครับนี่มีตัวเดียวหารด้วยมวลของสารประกอบครับก็คือมวลโมเลกุลเท่ากับ98แล้วก็คูณด้วย100นะครับคำตอบได้เท่ากับ 32.65% นะครับ 32.65% นะครับนี่คือเปอร์เซ็นต์ของซัลเฟอร์นะครับร้อยละของซัลเฟอร์ต่อไปร้อยละของออกซิเจนครับร้อยละของออกซิเจนวิธีการคิดนะครับก็มวลของออกซิเจนคือ16ครับในสารประกอบของเราเห็นไหมครับมี4ตัวไหนก็คูณ4เข้าไปนะครับแล้วก็หารด้วยมวลของสารประกอบทั้งหมดก็คือมวลโมเลกุลนั่นเองก็เป็น98คูณด้วย100นะครับคำตอบเท่ากับ 65.31% นะครับ 65.31% นะครับทีนี้นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับเราเคยเรียนมาแล้วนะครับไอ้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยรวมกันนะครับมันต้องได้เท่ากับ100ถูกไหมแสดงว่าตัวที่1ตัวที่2และตัวที่3ตัวนี้เนี่ยรวมกันมันต้องได้เท่ากับ100นะครับเพราะเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะตรงนี้จำไว้ดีนะครับต่อไปครับอีกรูปแบบหนึ่งครับอีกรูปแบบหนึ่งไม่ได้ถามหาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแต่ถามหาเป็นกรัมแทนนะครับถามหาเป็นกรัมแทนเราจะทำยังไงนะครับมาดูพร้อมๆกันเลย CaCl2 นะครับแคลเซียมคลอไรด์นะครับแคลเซียมคลอไรด์จำนวน150กรัมนะครับมีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบอยู่กี่กรัมเห็นไหมครับไม่ได้ถามหาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ถามหาเป็นกรัมนะครับถามหาเป็นกรัมโดยที่กำหนดโมเลกุลอะตอมของแต่ละตัวมาตามนี้เลยนะครับดังนั้นนะครับสิ่งแรกที่อาจารย์ต้องหามาก็คือมวลโมเลกุลครับมวลโมเลกุลเป็นเท่าไหร่มาแทนพร้อมๆกันเลย Ca ก็เป็น40นะครับบวกกับ Cl นะครับ Cl ของเราก็คือ 35.5 เห็นไหมครับมี2ตัวก็คูณ2เข้าไปดังนั้นมวลโมเลกุลครับได้เท่ากับ111นะครับ111นะครับ111ทีนี้ถามว่าเราได้มวลโมเลกุลออกมาแล้วนะครับเอาไปทำอะไรเราก็ใช้หลักการเดิมครับในการเทียบบัญญัติอย่างเอาหน่วยที่เราอยากรู้อยู่ทางด้านขวามือถูกไหมเอาหน่วยที่เราอยากรู้อยู่ทางด้านขวามือนะครับซึ่งเมื่อเราเปิดย้อนกลับไปดูโจทย์นะครับเขาถามว่าแคลเซียมมีองค์ประกอบอยู่กี่กรัมแสดงว่านะครับเราก็ต้องเอาแคลเซียมเนี่ยไปอยู่ทางด้านขวามือนะครับเริ่มเทียบเลยนะครับ CaCl2 111 กรัมนะครับซึ่งในจำนวน111 กรัมตรงนี้ครับมันมีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบอยู่40 กรัมเห็นไหมครับมีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบอยู่40 กรัมนี่ตรงนี้นะครับทีนี้โจทย์ของเราครับโจทย์ของเราไม่ได้กำหนดแคลเซียมคลอไรด์มา111 กรัมแต่โจทย์กำหนดนี่ครับ150 กรัมเห็นไหมครับดังนั้นแคลเซียมคลอไรด์ของเรา150 กรัมครับมันก็จะมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบก็คือทำยังไงนะครับเทียบบัญญัติยางอย่าลืมนะครับนี่ตัวนี้คูณขึ้นไปนะครับแล้วก็หารด้วยตัวนี้นะครับรูปร่างหน้าตาก็ได้เป็น150 กรัมคูณกับ40 กรัมหารด้วย111 กรัมนะครับกรัมถัดกรัมนะครับหน่วยที่เหลืออยู่ก็คือหน่วยกรัม
ดังนั้นคำตอบครับคำตอบในข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 54.05 กรัมนะครับ 54.05 กรัมนะครับก็ใช้หลักการในการเทียบระยะทะยานเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราต้องจับหลักการให้ถูกต้องนะครับว่ามันจะทำยังไงเป็นขั้นเป็นตอนนะครับไปดูข้อถัดไปนะครับ HCl 250 กรัมมีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบอยู่กี่กรัมนะครับโจทย์คล้ายกันนะเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนตัวเลขนะครับเปลี่ยนตัวเลขแล้วก็เปลี่ยนธาตุนะครับดังนั้นนะครับเริ่มต้นนะครับดันก็หาโมลโมเลกุลก่อนเลย HCl ก็จะเท่ากับไฮโดรเจนเป็น1ใช่ไหมครับบวกกับ 35.5 นะครับมันเท่ากับ 36.5 กรัมนะครับ 36.5 กรัมดังนั้นเทียบเลยนะครับเอาหน่วยที่เราอยากรู้อยู่ทางด้านขวามือซึ่งข้อนี้เนี่ยนะครับเราอยากรู้ไฮโดรเจนว่ามีอยู่กี่กรัมถูกไหมดังนั้นนะครับ HCl 36.5 กรัมนะครับมีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบอยู่1 กรัมเห็นไหมครับอาจารย์เอาไฮโดรเจน1 กรัมเนี่ยอยู่ทางด้านขวามือนะครับต่อไปบรรทัดที่2ครับโจทย์กำหนดมาก็คือ250 กรัมเห็นไหมครับทำยังไงหลักการเทียบระยะทะยานเหมือนเดิมนะครับนี่คูณขึ้นไปนะครับแล้วก็หารดังนั้นนะครับคำตอบของเราในข้อนี้นะครับก็จะได้เท่ากับ 6.85 กรัมนะครับ 6.85 กรัมนี่คือปริมาณของไฮโดรเจนนะครับที่อยู่ในสารประกอบตัวนี้250 กรัมนั่นเองนะครับเราใช้วิธีการคิดแบบนี้นะครับต่อไปนะครับต่อไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมาดูโจทย์ก่อนนะครับดูโจทย์พร้อมๆกันก่อนนะครับ NaOH นะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์เขาบอกว่ามีไนโตรเจนนะครับไม่ใช่ไนโตรเจนโทษทีนะครับมีโซเดียมนะครับมีโซเดียมเป็นองค์ประกอบอยู่ก็คือ 57.5% นี่บอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับบอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ข้อนี้ถามว่าถ้าโซเดียมไฮดรอกไซด์จำนวน85 กรัมจะมีโซเดียมเป็นองค์ประกอบอยู่กี่กรัมนะครับถ้าเราอ่านโจทย์แล้วนะครับถ้าใครสังเกตนะครับเราจะเห็นว่าข้อที่ผ่านมากับข้อนี้เนี่ยคล้ายๆกันนะครับแต่จะแตกต่างกันที่ตรงนี้ครับนี่นะครับเขาบอกโซเดียมของเราเนี่ยเป็นองค์ประกอบบอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหมในขณะที่ข้อที่ผ่านมาเนี่ยบอกมาเป็นกรัมนะครับทำยังไงเนาะนะครับดังนั้นนะครับเรามาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะเรามาทำความเข้าใจถ้าโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับมีโซเดียมเป็นองค์ประกอบอยู่ 57.5% เนี่ยความหมายของมันคืออะไรนะครับความหมายของมันคืออะไรคำว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เราอย่าลืมนะเปอร์เซ็นต์รวมกันต้องได้เท่ากับ100ถูกไหมครับแสดงว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์เอาสารประกอบตัวนี้มา100 กรัมนะครับอาจารย์เอาสารประกอบตัวนี้มา100 กรัมใน100 กรัมตรงนี้ครับมันก็จะเป็นโซเดียมเท่ากับ 57.5 กรัมนะครับนี่เห็นไหมนี่คือความหมายของคำว่าเปอร์เซ็นต์เราต้องเทียบกับ100เสมอนะครับเราต้องเทียบกับ100เสมอเลยนะครับดังนั้นพอเราได้ความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วครับพอเราได้ความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วนะครับเราตีความหมายออกมาเนี่ยเราก็เอาตัวนี้เนี่ยไปเทียบบัญญัติยางนะครับเทียบยังไงล่ะก็หลักการเดิมครับเอาหน่วยที่เราอยากรู้เนี่ยอยู่ทางด้านขวามือนะครับเอาหน่วยที่เราอยากรู้อยู่ทางด้านขวามือนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์100 กรัมมีโซเดียมเป็นองค์ประกอบอยู่ 57.5 กรัมนะครับต่อไปบรรทัดที่2ครับโจทย์บอกมาครับโจทย์บอกมาของเราไม่ได้มีอยู่100มีอยู่แค่เท่านี้ครับ85 กรัมดังนั้นในจำนวน85 กรัมตรงนี้ครับมันก็จะมีโซเดียมอยู่เทียบระยะทะยานไปนะครับเมื่อเทียบระยะทะยานออกมาแล้วครับคำตอบก็จะเท่ากับ
เท่านี้ครับ 48.87 กรัมนะครับ 48.87 กรัมนะครับถัดไปครับดูข้อถัดไปนะครับทางด้านขวามือนะครับอ่านโจทย์ก่อน Ca โทษทีนะครับ CO2 คาร์บอนไดออกไซด์นะครับเขาบอกว่ามีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบอยู่ 27.27% เห็นไหมครับบอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าคาร์บอนไดออกไซด์จำนวน88 กรัมนะครับจะมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบอยู่กี่กรัมนะครับดังนั้นเขาบอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับนี่บอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็เอาตัวนี้มาตีความหมายก่อนเลยนะครับตีความหมายก่อนเลยหมายความว่าคาร์บอนไดออกไซด์100 กรัมนะครับถ้าอาจารย์เอาคาร์บอนไดออกไซด์มา100 กรัมใน100 กรัมตรงนี้ครับมันจะมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบอยู่ก็คือ27.27 กรัมนะครับต่อไปโจทย์ของเรานะครับไม่ได้บอกมา100ถูกไหมบอกมาก็คือ88 กรัมนะครับดังนั้นนะครับเทียบละเอียดอย่างมาเลยนะครับ88 กรัมนะครับคูณขึ้นไปนะครับแล้วก็หารด้วยตัวนี้คำตอบครับของข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ 23.99 กรัมนะครับ23.99 กรัมนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นการหานะครับการคำนวณหามวลเป็นร้อยละจากสูตรเคมีนะครับมีอยู่3รูปแบบนะครับทวนนะครับทบทวนอันที่1ครับก็คือให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถามหาที่เป็นกรัมนะครับแบบนี้2นะครับให้หน่วยที่เป็นกรัมมานะครับแล้วก็ถามหาองค์ประกอบที่เป็นกรัมเหมือนกันนะครับ3นะครับอันนี้ก็คือให้หาเป็นร้อยละนะครับให้หาเป็นร้อยละออกมานะครับก็มีสมการอยู่ด้านหน้าเลยนะครับมี3รูปแบบนะครับต่อไปครับแบบฝึกหัดครับซึ่งเป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับแบบฝึกหัดซึ่งเป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับ1 2 3นะครับข้อ1ข้อ2ข้อ3ทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับข้อที่1นะครับC3H8O3 นะครับมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบร้อยละเท่าไหร่นี่คือคำถามที่1ถ้านำสารนี้มา80 กรัมจะมี O อยู่กี่กรัมนี่คือคำถามข้อที่2นะครับโดยที่กำหนดมวลอะตอมแต่ละตัวมาด้านข้างนะครับข้อที่2ครับจงหามวลละของ Ag นะครับซิลเวอร์ในสารประกอบ2ตัวก็คือซิลเวอร์คลอไรด์กับซิลเวอร์ไนเตรตนะครับข้อที่3ครับบอกมานะครับบอกเป็นร้อยละมานะครับถ้านำสารนี้มา125 กรัมจะมีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบอยู่กี่กรัมนะครับ3ข้อนะครับให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะครับทำลงในแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะครับทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต้องทำให้เป็นปัจจุบันด้วยนะครับทีนี้เนื้อหาถัดไปนะครับเนื้อหาถัดไปในคาบถัดไปในวิดีโอต่อไปเนี่ยนะครับเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการคำนวณหามวลละนะครับเดี๋ยวเราการจะอธิบายให้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยก็เอาไว้แค่นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับจัดการเคลียร์งานของตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งในคาบถัดไปนะครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ